สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ตลาดท่าสะอ้านนะครับริมแม่น้ำบางปะกงก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องจากวิกเอลีแลกเป็นไปกับปอนะฮะเนื่องด้วยมันพิมพ์หาค่อนข้างที่จะยากก็วันนี้เนี่ยผมมาเที่ยวที่ตลาดท่าสะอ้านเนาะเดี๋ยวจะมาดูว่าเขามีอะไรทานกันบ้างที่นี่เป็นตลาดเล็กๆนะครับอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นก็ที่ด้านหลังที่เห็นนี่นะครับเป็นที่ทำการอำเภอเก่าของที่นี่ครับผมนี่นะครับผมตรงนี้เป็นพนักงานเทศบาลตำบลท่าสะอ้านที่เก่านะครับที่ทำงานเก่าเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านหน้าเนี่ยก็จะถึงกับตัวตลาดแล้วดูไปเรื่อยๆครับผมเพื่อว่าจะมีอะไรซื้อไปทานกันที่ริมแม่น้ำนะฮะมานั่งดูกันได้เจอร้านแรกแล้วนะครับตัวนี้เป็นหมูย่างไก่ย่างนี่เป็นหมูย่างไก่ย่างเดี๋ยวเราเดินดูหลายๆร้านก่อนมีอะไรทานกันบ้างนี่ก็เป็นน้ำนะครับผมเป็นน้ำแบบว่าให้ทานกันส้มตำก็มีข้าวหมูย่างก็มีข้างหน้านี่เป็นไก่ย่างมามะกงไก่ย่างมามะกงเจ้าใหญ่เชียวนั่นแหละมาดูตรงนี้ครับลูกชิ้นปิ้งนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนเป็นบริเวณเกาะกลางนะครับผมมานั่งเล่นนั่งดูกันได้แล้วถัดไปก็จะมีศาลเจ้านะฮะที่เป็นที่เคารพของที่นี่นะครับผมก็อย่างที่เห็นตามป้ายนะครับคือเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับอยู่ที่ตลาดท่าสะอ้านเนาะมีอายุมากกว่า100 ปีแล้วนะฮะก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชุมชนท่าสะอ้านน่าจะยาวนานแล้วนะครับผมเจ้าแม่กวนอิมสามปางนะครับผมมีเทพเจ้าหนาจาซาไช่จือสามปางเจียกัวคือแปะคงนะครับผมและศาลแม่ย่ากุมารทองศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่เราเข้าไปชมด้านในดูก็เข้ามานะฮะก็จะเป็นเจ้าแม่ทับทิมเลยนะครับผมองค์เจ้าแม่ทับทิมประทับอยู่ทางด้านซ้ายของทางเข้าเลยแล้วด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่ทับทิมเหมือนกันผมไม่ทราบว่าจะมีด้านนอกหรือด้านในไว้คือไม่ทราบว่าองค์ไหนคือแท้จริงเลยนะคงจะสักการะได้เหมือนกันนะครับผมถือว่ามีความเก่าแก่มากนะครับวันนี้ก็เป็นศาลแม่ย่าครับผมเป็นศาลแม่ย่าอันนี้ก็น่าจะเป็นองค์พระกงหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับอ๋อสามองค์นะครับผมอันไหนค่อนข้างมืดนะฮะก็ลองมาสักการะกันดูครับตรงนี้จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะไส้กรอกกุ้งอบวุ้นเส้นบรรยากาศน่านั่งนะครับนี่ก็เป็นร้านบาร์ต่างๆนะฮะทำบรรยากาศนั่งเหล้าปั่นก็สามารถซื้ออาหารจากจุดตรงนี้ฮะแล้วก็ไปนั่งที่ริมแม่น้ำได้อันนี้ขายห้อยจ้อนะฮะทำกันใหม่ๆสดๆเลยครับสำหรับปลากระเพาะปลากินด้วยนะฮะข้าวผัดอาหารหลากหลายฮะอันนี้ร้านคุณนัทแซ่บเวอร์นี่นะปลาสดๆเลยนะครับได้จ้าถามได้นะคะดูก่อนนะครับเดินดูก่อนโอ้กุ้งเป็นๆก็มีนะฮะ150 200ตัวใหญ่นะฮะหอยก็ตัวใหญ่มากเลยนี่เป็นเมี่ยงปลาเผา
ครับเป็นเมนูของเขานะครับก็ราคาไม่แพงเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนี่เป็นอะไรเมี่ยงปลาเผาเหมือนกันปลาเผาอ๋อนี่เป็นซีฟู้ดนะครับนี่อะไรเสร็จทำเสร็จหมดแล้วเนาะน่ากินนี่ก็เป็นปลาเผาเหมือนกันนะครับผมเดินดูไปก่อนเดินดูใจร้านไหนดูก่อนได้นะจ๊ะจ้าดูก่อนได้นะคะข้าวผัดมียำต้มยำมีอ่อนทอดนะคะจ้ะมาดูไปเรื่อยๆก่อนครับกันบรรยากาศดีมากเลยนะครับเย็นๆอาหารทะเลก็ไม่แพงสุดๆเลยน่ากินเจียวมาสุดแล้วนะมาสุดทางด้านฝาแล้วเดี๋ยวเราวนกลับไปดูทีนึงอันนี้จะเป็นร้านส้มตำนะครับตำถาด100 บาทคุณนายโบมีเมนูเยอะแน่นอนกายไม่มาด้วยแล้ววันนี้ยุ่งเลยนะพี่จุ๋มก็ไม่มาจุ๋มไปซุปเปอร์โมเดลอยู่ไอ้ลูกปัดไปประกวดซุปเปอร์โมเดลวันนี้แม่จะไม่มาอีกก็ตรงส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปที่นั่งตรงนี้จะมีเสื่อให้ปูนั่งกับพื้นเหมือนทำชายหาดบางแสนนะครับผมแล้วก็มีศาลามีปูตัวใหญ่ย้อนแสงแล้วนะครับผมให้ดูบรรยากาศก่อนว่าบรรยากาศดีแค่ไหนถ่ายไล่ไปทางซ้ายนี่นะครับเห็นไหมครับบรรยากาศดีนะฮะแล้วมีโป๊ะไว้รออาหารมีคนตกปลาด้วยนะครับตรงนั้นที่ไกลๆก็ทางนี้ก็จะเป็นเสื่อให้นั่งเนี่ยก็ให้ค่ำๆก่อนน่าจะดีกว่าเขาเริ่มบริการปูแล้วเห็นไหมฮะส่วนถัดไปก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้แดงมีให้นั่ง2 แบบมีที่รองรับให้นั่งทานเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วลมก็เย็นๆด้วยอากาศเย็นมากเลยเดี๋ยวเราเดินไปดูทางโต๊ะตรงนั้นดีกว่าที่มีคนตกปลาอยู่ว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างระหว่างทางก็เดินรับลมชิวๆไปครับถือว่าเป็นที่ที่โอเคเลยนะฮะตลาดท่าสะอ้านเนี่ยแล้วก็ผมก็ได้ยินจากเพื่อนมาแล้วเห็นว่ามันมีร้านหมูกระทะมังกรอะไรเนี่ยอยู่ที่นี่ซึ่งเขาบอกว่ารสชาติน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากก็ยังไม่เคยมาลองนะครับยังไม่เคยมาลองไปเราใกล้จะถึง ทางส่วนที่พี่ๆเขาตกปลาแล้วเราไปชมกันว่าที่เขาได้ปลาอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราพาข้ามโป๊ะไปเลยฮะมาสอบถามพี่กันสวัสดีครับพี่นี่ครับได้ปลาอะไรเยอะไหมพี่วันนี้ได้ตัวเดียวเหรอพี่เป็นปลาอะไรไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้พี่อ๋อเนี่ยเหรอเพราะชื่อปลาอะไรพี่ปลากิ่วปลาหางกิ่วอ๋อปลาหางกิ่วนะฮะโอ้ยตัวใหญ่มากเลยนี่ประมาณกี่โลฮะเนี่ย2-3 โลเหรอผมขออนุญาตดึงขึ้นมาดูได้ไหมได้วันนี้นะฮะ2-3 โลนะฮะอย่างที่พี่เขาบอกอุ้ยหนักแล้วเนี่ยผมเกิน2-3 โลป่ะพี่เดี๋ยวนะฮะผมถ่ายไม่ถนัดโอ้ปลาหางกิ่วก็อันนี้พวกปลาพวกนี้ไปทำอะไรกินอร่อยพี่ปลาหางกิ่วพวกนี้นี่พวก
ต้องต้ม อ๋อต้องต้มอย่างเดียวเหรอพี่อ๋อ ต้มปุ๊บนึ่งทอดไม่ไหวแข็ง อ๋ออ๋อพี่มาตกบ่อยไหมครับตรงนี้ ไม่ได้มานาน อ๋อพี่ใช้เหยื่อเป็นกุ้งเลยเหรอฮะ ครับผม อ๋อแล้วนี่อะไรพี่ปูอะไรเนี่ย ปู ปู ปูหนีไปแล้วนี่แหละเหยื่อของมัน อ๋อนี่ก็คือเหยื่อเหมือนกันอ๋อไอตกปลาอย่างนี้นี่มันต้องใช้เสียงเงียบป่ะพี่หรือไง ได้ไม่เป็นไร เอาไม่เป็นไรใช่ไหมให้เผื่อรบกวนไงสอบถามดูอ๋ออันนี้ปกติก็พี่ก็มาตกที่นี่ตลอด ก็เรื่อยๆไม่ได้มานานถ้าเพิ่งจะมาตก อ๋อเหรอฮะอ๋ออืมหลายปีแล้วอันนี้พี่ก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะนี่อ๋อพูดเป็นกันเองครับพี่นอนที่นี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยดี เนี่ยครับบรรยากาศเด็กพี่เขามี3 คันนะครับ